เมืองหลวงสมัยใหม่หลายแห่งมีรากวัฒนธรรมที่ยาวนานและเมืองบางแห่งก็ได้สร้างชุมชนที่มั่นคงและมีความสำคัญในหลากหลายด้านมานับพันปีแล้วซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างน่าทึ่งสำหรับเมืองหลวงเหล่านั้นที่ยังคงมีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้และในวันนี้อับดุลไททูบจึงได้คัดสรรมาให้ชมกันใน6เมืองหลวงสมัยใหม่ที่ยังทิ้งรากเหง้าโบราณอย่างโดดเด่นจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับงานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงาน F&B Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. เอเธนส์หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดว่ามนุษย์ได้อาศัยอยู่บนอะโครโพลิสที่โด่งดังของกรุงเอเธนส์นั้นมีอายุระหว่าง 7,000 ถึง 5,000 ปีก่อนคริสตกาลเลยทีเดียวและในช่วงกลางศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตศักราชนั้นเมืองเอเธนส์ยังเป็นด่านหน้าที่สำคัญของอารยธรรมไมซีเนียนรวมไปถึงการเป็นศูนย์กลางการค้าชั้นนำที่กินเวลายาวนานหลายศตวรรษอีกด้วยเนื่องจากเมืองแห่งนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางของโลกยุคกรีกโบราณต่อมาในศตวรรษที่ 5 สิ่งที่เรียกว่ายุคทองของเอเธนส์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแม้ว่าพวกเขาจะมีประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปีแต่พวกเขายังคงพัฒนาด้านความรู้และวิทยาการที่หลากหลายอยู่เสมอจนทำให้โลกได้รู้จักและมีส่วนร่วมต่อศาสตร์ความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยการละครประวัติศาสตร์การแพทย์และปรัชญาเป็นต้นปัจจุบันเมืองเอเธนส์ยังคงเป็นเมืองหลวงและยังเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศกรีซแม้ว่าจะเคยเป็นนครรัฐที่มีอิทธิพลอย่างมากในอดีตที่นานมาแล้วแต่ตอนนี้เอเธนส์ก็ดูเหมือนจะมีสถานะที่ไม่เปลี่ยนไปมากเพราะยังคงเป็นศูนย์กลางของศิลปะวัฒนธรรมการศึกษาและปรัชญาอยู่เหมือนเดิมเนื่องจากกรุงเอเธนส์ยังคงได้รับการขนานนามว่าเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมแบบชาวตะวันตกและเป็นจุดกำเนิดของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง2. เยรูซาเล็มข้อความจากศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสต์ศักราชที่บันทึกไว้ในแผ่นศิลาจารึกของเมโสโปเตเมียกล่าวถึงเมืองต่างๆในภูมิภาคที่เรียกว่าลูชาลิมาและอูรูซาลิมาซึ่งหนึ่งในเมืองที่สำคัญที่สุดเมืองหนึ่งก็คือเยรูซาเล็มคำอธิบายโดยละเอียดที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานของผู้คนในเมืองนี้นั้นพบได้ในพระคัมภีร์ภาษาฮีบรูจากบันทึกระบุว่าเมืองเยรูซาเล็มได้กลายเป็นเมืองหลวงของชาวอิสราเอลหลังจากที่กษัตริย์ดาวิดสามารถเข้ายึดครองได้ประมาณ 1,000 ปีก่อนคริสตกาลและพระวิหารแห่งแรกก็ถูกสร้างขึ้นที่นั่นโดยกษัตริย์โซโลมอนพระโอรสของกษัตริย์ดาวิดและหลังจากนั้นในตลอดช่วงหลายศตวรรษเมืองแห่งนี้ก็ถูกยึดครองอยู่บ่อยครั้งและถูกทำลายเป็นบางครั้งแต่ก็ได้รับการสร้างใหม่อยู่เสมอในยุคสมัยใหม่นับตั้งแต่ปี 1948 เมืองเก่าแก่ของเยรูซาเล็มที่เปรียบดังประการหลักแห่งความเชื่อทางศาสนาก็กลับมามีบทบาทสำคัญในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่กำลังดำเนินอยู่โดยทั้งสองฝ่ายอ้างว่าในบันทึกทางประวัติศาสตร์นั้นประเทศของตนเองมีสิทธิในการปกครองเมืองแห่งนี้อย่างไรก็ตามการกล่าวอ้างของทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ 3. อังการาถูกกล่าวว่าเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนทางแยกของเส้นทางการค้าในโลกยุคโบราณบนที่ราบสูงอนาโตเลียซึ่งเป็นจุดกำเนิดของการตั้งถิ่นฐานของชาวฮิตไทต์เมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนและหลังจากนั้นในอีก 1,000 ปีต่อมาเมืองนี้ก็ได้กลายเป็นเมืองสำคัญในอาณาจักรฟรีเจียนเมื่อการมาถึงของอเล็กซานเดอร์มหาราชที่ได้ทำการพิชิตได้ใน334 ปีก่อนคริสต์ศักราชหลังจากนั้นเมืองอังการาก็เปลี่ยนผู้ปกครองมากมายซึ่งก็เคยอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรกรีกโรมันไบแซนไทน์อาหรับเปอร์เซียและตุรกีจนในที่สุดเมืองแห่งนี้ก็ถูกพิชิตโดยชาวออตโตมันเติร์กต่อมาอังการาก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของตุรกียุคใหม่ในปี 1923 โดยผู้ก่อตั้งประเทศอย่างมุสตาฟาเกมัลซึ่งเขาได้ใช้อังการาเป็นศูนย์กลางในการต่อต้านสุลต่านออตโตมันในปัจจุบันเมืองอังการายังคงประกอบไปด้วยย่านที่เรียกว่าอูลุสซึ่งเป็นเมืองเก่าที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ก่อนยุคจักรวรรดิออตโตมัน
และยังคงทิ้งกลิ่นอายดั้งเดิมในรูปแบบงานสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมเอาไว้อย่างมีเสน่ห์ 4. ดามัสกัสเดิมทีเมืองดามัสกัสถูกก่อตั้งขึ้นในชื่อพาไมราเมื่อ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งตั้งอยู่บนทางแยกระหว่างทวีปเอเชียและแอฟริกาทำให้เมืองนี้เป็นด่านหน้าทางการค้าที่สำคัญและเป็นที่ต้องการของมหาอำนาจอย่างมากและหลังจากที่ต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของอาราเมอันอัสซีเรียอิสราเอลและบาบิโลนเมืองดามัสกัสก็ถูกกรุงโรมเข้าพิชิตได้ในศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสต์ศักราชและต่อมาก็ได้กลายเป็นด่านหน้าทางทหารที่สำคัญของจักรวรรดิไบเซนไทน์หลังจากตกเป็นของผู้รุกรานชาวมุสลิมในศตวรรษที่ 7 ดามัสกัสก็กลายเป็นเมืองหลวงของรัฐคอลิฟะอุมัยยะห์ซึ่งเป็นรัฐอิสลามแห่งแรกและความสำเร็จในด้านการพัฒนาและการวางผังเมืองก็ส่งอิทธิพลต่อการเติบโตของเมืองอาหรับในยุคต่อมาปัจจุบันดามัสกัสเป็นเมืองหลวงและเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศซีเรียเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ยังคงเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่สำคัญของภูมิภาคลิแวนและโลกอาหรับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ดามัสกัสยังได้รับการขนานนามกันว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ตลอดเวลาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอีกด้วย 5. เบรุตเบรุตเมืองหลวงของประเทศเลบานอนเคยถูกเรียกว่าเป็นปารีสแห่งตะวันออกกลางซึ่งอันที่จริงเมืองหลวงแห่งนี้มีอายุเก่าแก่กว่าปารีสประมาณ 3,000 ปีโดยก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณ250 ปีก่อนคริสตกาลเมืองเบรุตถูกพูดถึงครั้งแรกในจดหมายอามานาของกษัตริย์ท้องถิ่นที่ได้ส่งถึงฟาโรห์แห่งอียิปต์เมื่อประมาณ 1,400 ปีก่อนคริสตกาลและตั้งแต่นั้นมาเมืองท่าแห่งนี้ก็เป็นที่สนใจของมหาอำนาจในสมัยนั้นจึงมีการหมุนเวียนการปกครองมากมายไม่ว่าจะเป็นชาวฟินิเซียนชาวกรีกชาวโรมันชาวไบเซนไทน์ชาวอาหรับชาวครูเสดชาวออตโตมันและกองทหารฝรั่งเศสก่อนที่จะกลายเป็นเมืองหลวงอิสระในปี 1943 ของเลบานอนปัจจุบันเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเลบานอนแห่งนี้ก็ถูกนับว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอีกด้วยซึ่งมีผู้อยู่อาศัยติดต่อกันเกิน 5,000 ปีจึงทำให้รากเหง้าแบบดั้งเดิมยังคงมั่นคงจนถึงทุกวันนี้ 6. ลิสบอนในช่วงศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสต์ศักราชชาวโรมันได้เข้ายึดครองที่ตั้งของสเปนและโปรตุเกสในปัจจุบันพวกเขาได้สร้างเมืองลิสบอนขึ้นมาและเรียกเมืองแห่งนี้ว่าโอลิซิโปซึ่งในเมืองประกอบไปด้วยศาสนสถานโรงอาบน้ำและโรงละครเมืองนี้เริ่มมีชื่อเสียงในช่วง 1,200 ปีก่อนคริสตกาลโดยการเป็นเมืองท่าที่สำคัญในการค้าทางทะเลของชาวฟินิเซียนต่อมาในปีคริสต์ศักราชที่ 711 เมืองลิสบอนก็ถูกยึดครองโดยกองทัพของชาวมุสลิมแต่แล้วก็ต้องสูญเสียดินแดนให้กับกองกำลังคริสเตียนในศตวรรษที่ 12 ไปจนกระทั่งในยุคแห่งการสำรวจที่เริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 ไปจนถึงศตวรรษที่ 17 ลิสบอนก็กลายเป็นเมืองท่าหลักที่สำคัญและเป็นศูนย์กลางของยุคนั้นจึงทำให้เมืองหลวงของโปรตุเกสได้กระจายความเจริญไปสู่บราซิลแอฟริกาอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง